ชีวิตของผู้คนหยุดความสับสนจะพาไปติดตามรายการตามหลักกิโลวันพฤหัสนี้เวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีห้ามพลาดนะคะ ไม่ดูก็ไม่เห็นเส้นทางมากมายท้าทายให้ลองเป็นถ้าอยากรู้อยากเห็นฉันจะเป็นคนพาไป